สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมมีบรรจุภัณฑ์เป็นขนมนะครับผมของ S&P เป็นขนมถ้วย4 ล็อกนะครับผมจะใช้ตัวคาดเนี้ยครับผมมาตัดเป็นที่ขั้นหนังสือครับผมเพราะว่ามันมีความหนาของฟิล์มสวยดีเหมือนกันครับลองติดตามดูนะครับ